วิธีดูแลขนน้องแมวให้สวยเงางามการที่น้องแมวมีขนสวยเงางามไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามเป็นตัวบ่งชี้สุขภาพที่ดีของน้องแมววันนี้จะมาแนะนำวิธีดูแลขนแมวให้สวยงามอย่างมืออาชีพกันค่ะเริ่มต้นจากการแปรงขนยาวสม่ำเสมอแมวขนสั้นควรแปรง 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ส่วนแมวขนยาวควรแปรงทุกวันการแปรงขนช่วยกำจัดขนตายกระจายน้ำมันธรรมชาติและป้องกันก้อนขนในท้องค่ะอาหารก็มีผลอย่างมากต่อคุณภาพขนของน้องแมวนะคะเลือกอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 และ 6 สูงวิตามินอีและโปรตีนคุณภาพดีหรืออาจเสริมน้ำมันปลาตามคำแนะนำของสัตวแพทย์การอาบน้ำ 1-2 เดือนต่อครั้งด้วยแชมพูสำหรับแมวโดยเฉพาะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและขนตายแต่อย่าอาบน้ำบ่อยเกินไปนะคะเราจะทำให้ผิวหนังแห้งสภาพแวดล้อมที่สะอาดมีผลต่อขนแมวเช่นกันนะคะเราควรทำความสะอาดที่นอนและพื้นที่พักผ่อนของน้องแมวเป็นประจำสุดท้ายอย่าลืมตรวจสอบขนและผิวหนังขณะแปรงขนด้วยนะคะพบความผิดปกติเช่นผิวแห้งลอกโรคผิดปกติหรือรอยแดงควรปรึกษาสัตวแพทย์ทันที